ชัดเจนบรรข้าวครับคลิปนี้พาทุกท่านมาดูผลงานนะครับน้องคาจิกินะฮะพายุคาจิกินะครับพาน้ำฝนนะครับมาลงที่นาชัดเจนอย่างเต็มๆนะฮะจนต้องระบายออกนะครับต้องดึงผ้าที่ยัดท่อออกนะครับต้องเคลียร์ท่อเคลียร์น้ำนะครับเพราะว่าน้ำมากเกินนะฮะเกือบจะท่วมสะดือข้าวแล้วนะครับซึ่งข้าวที่ทุกท่านเห็นก็เป็นหน้าก้าวนะครับเป็นข้าวเหนียวนาปีไว้แสงนะครับต้นเตี้ยนะครับข้าวก็กำลังจะแต่งตัวเพื่อเข้าสู่ระยะรับท้องนะครับก็ต้องเดรนน้ำออกนะครับพอน้ำลดนะครับผมก็เตรียมการที่จะใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับในช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับตอนนี้ก็พยายามคุมระดับน้ำแล้วก็ดูในเรื่องของโรคและแมลงอยู่ครับผมซึ่งช่วงที่พายุเข้าแบบนี้นะครับน้ำมาเยอะนะครับท้องฟ้าปิดมืดหลายวันอย่างเงี้ยความชื้นสะพัดในนาข้าวจะสูงก็ต้องระวังโรคเชื้อราเข้ามาเป็นพิเศษนะครับผม